สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูไข่เจียวมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูไข่เจียวเบคอนแบบหนานุ่มนะคะวันนี้ที่แนนก็จะทำจะเป็นไข่เจียวที่แบบใช้น้ำมันน้อยมากแล้วก็เพิ่มเบคอนลงไปด้วยจะเป็นแบบไม่ใช่ไข่เจียวแบบที่เราทานแบบปกติลองมาเปลี่ยนกันดูบ้างถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะไข่เจียวหนานุ่มเบคอนค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะไข่ไก่ค่ะเบคอนหั่นเล็กนมข้นจืดน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวและพริกไทยค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูไข่เจียวเบคอนหนานุ่มกันเลยค่ะเราก็เริ่มจากตอกไข่นะคะลงไปในโบที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้แนนจะใช้ไข่เยอะหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้มีความหนานุ่มถ้าเราใช้แค่นิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วถ้ากระทะเราใหญ่อะโอ้บานหมดไม่หนาไม่นุ่มเลยนะตอกลงไปเลยค่ะรวมกันเลยถ้าหากใส่แล้วเหลือก็เก็บไว้ก็ได้นะคะ5 ฟองแล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะมันจะเพิ่มความนุ่มให้เรานะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวค่ะพริกไทยนิดนึงทีนี้ก็ตีให้เข้ากันค่ะอันนี้เราไม่ได้ต้องการความฟูของมันนะคะเราก็แค่ตีให้เข้ากันเฉยๆก็พอแล้วก็สำหรับกระทะที่จะใช้นะคะแนะนำให้เป็นเทฟลอนนะเพราะว่ามันจะใช้น้ำมันน้อยๆได้แล้วก็มันจะมีความลื่นเวลาเรากลับด้านอย่างเงี้ยมันจะง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ตามด้วยเบคอนลงไปเลยถ้าหากใครจะอยากใช้เป็นแฮมหรือว่าไส้กรอกผูอัดก็ได้นะคะสามารถเปลี่ยนได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะโอเคประมาณนี้เตรียมเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทอดกันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะเมื่อกี้เราก็ตีตัวไข่เจียวไว้แล้วนะคะทีนี้เรามาทอดกันค่ะอันนี้แนนใช้เป็นกระทะแบบไซส์เล็กนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นเทฟลอนด้วยเพราะว่ามันจะได้มีความลื่นแล้วก็ใช้น้ำมันน้อยๆได้ด้วยค่ะใส่น้ำมันลงไปให้น้ำมันร้อนก่อนนิดนึงถ้าหากใครอย่างที่บอกก็คือถ้าใครใช้กระทะที่แบบมันใหญ่กว่านี้มันจะค่อนข้างไม่หนานะคะใช้แบบเล็กๆหน่อยเดี๋ยวรอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะนี่แน่นใส่หมดเลยนะคะแล้วก็คอยเกี่ยให้มันเข้าตรงกลางด้วยมันจะได้สุกแล้วก็ตอนเรากลับด้านมันจะได้กลับง่ายๆค่ะหรือว่าจะใช้เป็นตะเกียบก็ได้นะคะจะได้คอยตีถ้าหากที่บ้านใครมีฝาแบบฝาหม้ออย่างเงี้ยเอาหรือว่าฝาที่สำหรับปิดกระทะได้อะปิดเอาไว้ก็ได้นะคะให้มันจะได้สุกทั่วกันนี่นะคะเดี๋ยวแนนขอไปทอดให้สุกกว่านี้เดี๋ยวกลับด้านตอนไหนเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะอันนี้เดี๋ยวแนนจะกลับด้านแล้วนะคะดูว่าแบบเนี่ยเห็นไหมมันกลับด้านได้แล้วนะคะเห็นไหมตรงนี้บางทีตรงกลางมันจะมีส่วนที่อาจจะโดนไฟแรงๆหน่อยมันก็เลยจะทำให้แบบเกรียมๆนิดนึง
ดี๋ยวเราจะทอดด้านนี้ให้ออกมาดูสวยก็ได้ค่ะใช้ไฟอ่อนๆนะคะเดี๋ยวพอด้านหน้าสุกก็ได้ละโอเคลองดูหน้ากันโอเคนี่เห็นไหมด้านนี้สวยงามเลยแบบนี้เดี๋ยวเราเอาไปใส่จานเสิร์ฟแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันโอเคค่ะอันนี้นายก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาตัดดูซิว่ามันมีความหนาขนาดไหนโอเคนี่จะมีความหนานุ่มแบบนี้นะคะแค่นี้ก็น่าทานแล้วไม่ใช่ไข่เจียวแบบธรรมดาแล้วทีนี้เราก็โรยต้นหอมแต่งก็ได้ค่ะหรือว่าจะเอาตัวใบพาสลีย์มาวางก็ได้นะคะนี่ง่ายๆแค่นี้เองแถมน้ำมันอย่างน้อยด้วยค่ะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ